รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับกลับมาพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กันอีกแล้วนะครับน้องๆครับนอกจากการเรียนรู้ด้านวิชาการแล้วยังมีกิจกรรมต่างๆที่เสริมสร้างทักษะที่จะเป็นในโลกยุคใหม่อีกมากมายเลยนะครับน้องๆต้องตามให้ทันกันด้วยนะถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างลองมาติดตามที่ www.etvthai.tv เลยนะครับที่นี่รวบรวมแหล่งความรู้ไว้ให้หมดแล้วนะครับและในวันนี้ครูวาเลนไทน์อินทยศจะมาเติมเต็มความรู้ในข้อสอบ A-Level วิชาชีววิทยากันต่อในพาร์ทที่2นะครับพี่มาว่าอย่ารอช้ากันดีกว่าครับไปลุยกันได้เลยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับครูนะคะกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กันอีกแล้วนะคะวันนี้พบกับครูคนเดิมนะคะครูวาเลนไทน์อินทิยศนะคะเราเจอหน้าครูแบบนี้แล้วก็ต้องรู้เลยว่าวันนี้ต้องหยิบเอกสารวิชาอะไรมาเรียนคะชีววิทยานะคะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีเอกสารทำยังไงล่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะเข้าไปที่ www.etvthai.tv นะคะดาวน์โหลดเอกสารรอเรียนวิชา A-Level ชีววิทยากับครูได้เลยแต่ถ้าใครมีเอกสารแล้วพร้อมแล้วก็ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะโอเคค่ะนักเรียนค่ะวันนี้นะคะเราจะมาติวชีววิทยา A-Level นะคะในหัวข้อที่ชื่อว่าการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตของสัตว์นั่นเองค่ะหัวข้อนี้นะคะครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะแต่หลายๆคนก็ทำให้รู้ไม่ชอบโอเคเราไปดูสิว่าเราจะเป็นคนอยู่กลุ่มไหนจะได้หรือไม่ได้เรื่องนี้นะถ้าใครยังไม่ได้เปิดใจนะลุยพร้อมกันไปกับครูโอเคข้อสอบข้อที่1มาเลยค่ะข้อสอบข้อนี้นะคะเป็น A-Level ปี60นะคะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าข้อใดนะคะเป็นลักษณะการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของสัตว์การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของสัตว์เป็นยังไงข้อ1เขาบอกว่าไม่มีการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์ข้อ2บอกว่าสิ่งมีชีวิตตัวใหม่นะคะเกิดขึ้นจากไซโกตข้อ3เอมบริโอที่เกิดขึ้นมาจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซีสใช่ไหมนะข้อ4ค่ะสิ่งมีชีวิตตัวใหม่มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนสิ่งมีชีวิตเดิมใช่หรือเปล่าและข้อ5ค่ะสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ไม่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเดิมมันคืออะไรกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันนั่นเองค่ะคุณสมบัติที่สำคัญของการเป็นสิ่งมีชีวิตเลยก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องมีคุณสมบัติในการเพิ่มจำนวนเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไม่ให้มันสูญพันธุ์นะคะดังนั้นคุณสมบัตินี้จึงเป็นคุณสมบัติที่พบในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยเขาบอกว่าคุณสมบัตินั้นคือการสืบพันธุ์นั่นเองสิ่งมีชีวิตค่ะมีความสามารถในการสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิตในสปีชีส์เดียวกันเพื่ออะไรเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไม่งั้นมันก็สูญพันธุ์นี่คือจุดมุ่งหมายของการเกิดมาเป็นสิ่งอย่างเรานะคะต้องดำรงเผ่าพันธุ์ ให้อยู่ได้ต่อเนื่องไปเขาบอกว่าการสืบพันธุ์นะคะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันหรือ2ประเภทด้วยกันก็คือการสืบพันธุ์อย่างง่ายๆค่ะเขาเรียกว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ asexual reproduction กับการสืบพันธุ์อีกแบบหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะเรียกว่า sexual reproduction นะ reproduction ก็แปลว่าการสืบพันธุ์โดยการสืบพันธุ์2อันนี้ต่างกันยังไงแน่นอนต่างกันแน่นอนค่ะไปดูอันแรกเลยการสืบพันธุ์แบบแรกค่ะคือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะมันจะไม่ต้องมีการผสมลูกไม่มีการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์นะเกิดจากพ่อหรือแม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นลูกได้เลยมหัศจรรย์นะการสืบพันธุ์อีกแบบหนึ่งค่ะเป็นการสืบพันธุ์แบบ
อาศัยเพศก็คือต้องมีการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนักเรียนรู้ไหมว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้บางคนผู้หญิงหรือผู้ชายคะผู้นี่คือผู้ชายนะโอเคเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เขาเรียกว่าอสุจิค่ะหรือเรียกว่าสเปิร์มนี่ไงนี่คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้วิ่งมาแล้วมาเจอเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเนี่ยยืนยิ้มหวานอยู่ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าออวุมนะคะหรือเรียกว่าเอกนั่นเองดังนั้นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้คืออสุจิและเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียคือไข่จากนั้นเมื่อผสมพันธุ์กันจะได้เซลล์เดียวที่เกิดขึ้นว่าไซโกตลูกเจอลูกออกมาแล้วจากนั้นไซโกตนะคะก็ค่อยๆแบ่งเซลล์แบบไมโตซีสจาก1เป็น2 2เป็น4ใช่ไหม4เป็น8แบ่งไปเรื่อยๆเขาจะเรียกเอมบริโอนั่นเองจากนั้นเอมบริโอนะคะก็เข้าสู่ระยะต่างๆจนเกิดเป็นอวัยวะนะคะแล้วก็กลายเป็นคนที่อยู่ในท้องแม่เรานี่คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศลูกการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศยังมีข้อแตกต่างกันอีกการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมันง่ายเนาะได้ลูกเยอะลูกเนี่ยเหมือนเดิมเลยเพราะว่าเกิดจากแม่หรือพ่อเนี่ยเหมือนเดิมเลยไม่มีความแปรผันทางพันธุกรรมไม่ก่อให้เกิดวิวัฒนาการไม่เกิดการกลายพันธุ์แบบนี้ไม่ดีแต่การสืบพันธุ์ที่ดีจะเป็นการสืบพันธุ์ที่เป็นแบบอาศัยเพศคือลูกเนี่ยมันอาจจะน้อยนะแต่คุณภาพนะมันไม่ได้เหมือนพ่อกับแม่ 100% แต่มันจะคล้ายๆมีความแปรผันทางพันธุกรรมนะคะมีความสามารถในการกลายพันธุ์ได้และก่อให้เกิดวิวัฒนาการปรับตัวได้นะคะอันนี้ดีทำให้มีคุณสมบัติทำให้เพิ่มการอยู่รอดการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะอาศัยเพศดังๆก็ได้แก่การปฏิสนธินะคะหรือว่าการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนทางพันธุกรรมเรียกว่า conjugation หรือในพืชนะคะคือการเพาะเมล็ดนั่นเองการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชคือการอาศัยดอกนะคะโอเคต่อมาการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมันง่ายเนาะมันเยอะอะมีอะไรบ้างแบ่งเป็น2 binary fission แตกหน่อนะคะหน่อที่ได้จะเล็กๆการงอกใหม่ regeneration นะการที่ไข่กลายเป็นตัวผู้ได้เลยเรียกว่า parthenogenesis นะคะการโคลนโคลนนิ่งการสร้างสปอร์ sporulation ตอนกิ่งติดตาปักชำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแบบนี้คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะโอเคแต่นะคะสิ่งมีชีวิตก็อาจจะสืบพันธุ์ได้2แบบก็ได้นะคะทั้งอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศได้เลยมี2แบบเลยนะโอเคดังนั้นจากความรู้นี้เราไปตอบข้อสอบข้อที่1อีกครั้งหนึ่งสิคะเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าข้อใดถูกนะเกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศอาศัยเพศเรียกว่า sexual reproduction การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมเพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเกิดการปฏิสนธิกันถูกไหมเรียกว่าเกิดไข่เจอกับอสุจิแบบนี้เรียกว่าfertilization ลูกต้องผ่านการปฏิสนธินะคะคนก็มีการปฏิสนธิเกิดที่บริเวณปีกมดลูกนะคะหรือท่อน้ำไข่เราสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะเราไม่ได้แตกหน่อจากแม่มานะโอเคเซลล์ที่ได้นะ1เซลล์ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าไซโกตเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อที่2ถูกต้องเลยค่ะเพราะเอกเจอกับสเปิร์มนะคะรวมกันเป็นไซโกตนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อ2ถูกต้องลูกและไซโกตก็จะแบ่งเซลล์1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8ไปเรื่อยๆนะการแบ่งเนี้ยเราจะกลายเป็นเอมบริโอโดยเอมบริโอจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมอะไรนะไมโตซิสลูกไม่ใช่ไมโอซิสนั่นเลยค่ะเรามาจากพ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่งดังนั้นเราไม่เหมือนค่ะเราแค่คล้ายบางคนไม่คล้ายด้วยน่ากลัวมากโอเคนะและสิ่งมีชีวิตที่ได้แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเดิมลูกมาเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ2นั่นเองค่ะโอเคนี่ก็เป็นการสืบพันธุ์ไปข้อสอบข้อที่2นะคะภาพนี้ก่อนนิดนึงนะคะครูให้นักเรียนดูอะไรเอ่ยนะนี่คือสเปิร์มนะคะเจอกับเอกนะคะผสมกันนะคะเกิดการปฏิสนธิเป็นไซโกตนะคะจากนั้นไซโกตก็แบ่งเป็นเอมบริโอเห็นไหมเหมือนลูกน้อยๆเลยแล้วก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตต่อไปนะเป็นคนเหมือนเดิมโอเค
คราวนี้ค่ะเรามาดูถึงการสืบพันธุ์นะเรามาดูข้อสอบข้อที่ 2 กันบ้างว่าเขาออกอะไรบ้างเกี่ยวกับ A-Level นะคะ A-Level นี้นะคะเป็นข้อสอบ A-Level ปี 65 นะคะหรือตอนนั้นเราชื่อว่าวิชาสามัญใช่ไหมเขาบอกว่าอะไรแผนภาพแสดงการเจริญเติบโตของกบเป็นดังนี้เขาให้แผนภาพวงชีวิตของกบมาและเขาก็ถามว่า A B C D คืออะไรก่อนที่เขาจะถามเราไปหาสิว่าเรามีความรู้อะไรบ้างโอเคเริ่มเลยเรารู้จักกบไหมลูกกบเป็นสัตว์กลุ่มไหนคะกบนะเป็นสัตว์คลาสแอมฟิเบียนเป็นสัตว์แอมฟิเบียนะคะเขาเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะแก๊งสะเทินน้ำสะเทินบกก็จะมีกบเขียดอึ่งอ่างคางคกสลาแมนเดอร์นะคะโอเคเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเขาเป็นสัตว์ที่ถือว่ามีไข่แดงไม่เยอะมีไข่แดงปานกลางโอเคแล้วไข่แดงอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะไข่แดงของเขานะคะจะอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะไข่แดงจะมีด้านเหลืองๆอยู่ด้านล่างอยู่ตรงนี้และไข่กบนะคะจะมีด้านบนเป็นสีเทาๆเห็นไหมเนี่ยดำๆเทาๆเลยเป็นสีเป็นเมลานินเป็นลงควัตอะไรลูกลงควัตถุเห็นไหมนี่คือไข่กบนะโอเคไข่กบนะคะเป็นสัตว์กลุ่มที่มีไข่แดงปานกลางนะคะเรียกการมีไข่แดงแบบนี้ว่ามีโซเลซิทัลเอกโดยไข่กบนะคะมีด้านล่างเรียกว่าด้านเวจเจตทัลโพและด้านบนนะคะเขาเรียกว่าขั้วด้านบนนะเรียกว่า Animal Pole ขั้วทางด้านบนจะมีเมลานินลงควัตถุช่วยป้องกัน UV นะคะช่วยแบบว่าพรางศัตรูไม่ให้เห็นนะคะข้างล่างนะคะเป็นส่วนของไข่แดงยกโอเคนะไข่แดงมีนิดหน่อยไม่เยอะมากการมีไข่แดงที่ไม่มากมันจะไม่ขัดขวางการแบ่งเซลล์แต่การที่มีไข่แดงเยอะมันจะขัดขวางการแบ่งเซลล์มาแล้วค่ะไข่กบนะคะถูกวางในน้ำนะคะพร้อมกับอสุจิก็ปล่อยลงมาในแหล่งน้ำด้วยจากนั้นการปฏิสนธิแบบนี้เขาเรียกว่าปฏิสนธิภายนอกเรียกว่า external fertilization นะคะการปฏิสนธิภายนอกต้องมีน้ำเป็นตัวกลางนะคะเราไม่สามารถวางไข่บนอากาศนะคะแล้วก็ปล่อยอสุจิมาเจอกับไข่ในอากาศได้เนาะต้องใช้น้ำช่วยโอเคจากนั้นค่ะเราก็ปฏิสนธิเนาะได้เหมือนเดิมค่ะเหมือนที่คนได้ก็คือ1เซลล์ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าไซโกตจำได้ไหมเซลล์เดียวที่เกิดขึ้นเนี่ยไซโกตจากนั้นไซโกตจะเริ่มแบ่งเซลล์แบบไมโตซีสเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์มันแบ่งนะคะจะเกิดระยะที่ชื่อว่าเอมบริโอค่ะจะเกิดกลายเป็นเอมบริโอจะมีทั้งหมด4ระยะนะคะระยะที่1ค่ะเราเรียกเอมบริโอนั้นว่าระยะคลีเวจระยะคีเวตก็เป็นระยะที่มีการแบ่งเซลล์แบบไมโตซีสเยอะมากนะคะแบ่งจาก1เป็น2 2เป็น4โอ้โหแบ่งแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบเลขาคณิตเลยนะคะได้เซลล์แบบเหมือนลูกน้อยหนาเลยเนี่ยเราเรียกลูกน้อยหนาที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะว่ามอลูล่านะคะมอลูล่าโอเคเซลล์ที่แบ่งได้ก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่เพราะว่ามันมีไข่แดงขัดขวางอยู่นะคะโอเคนี่ก็เป็นเซลล์ที่เกิดขึ้นนะโอเคจากนั้นค่ะ MBO จะเข้าสู่ระยะที่2ค่ะเริ่มเกิดการสร้างอะไรลูกมีช่องมีโพรงอยู่ข้างในช่องนี้เรียกว่าบลาสโตซิลMBO ที่เริ่มเกิดช่องว่างด้านในนะคะเราเรียกว่าระยะที่2ค่ะระยะบาสตูเลชันมันจะเกิดช่องหรือโพรงด้านในนักเรียนรู้ไหมว่าถ้า MBO ของคนเนี่ยเข้าสู่ระยะนี้มันจะเป็นระยะที่ฝังที่มดลูกเวลาถ้าข้อสอบถามว่า MBO ของคนฝังมดลูกระยะไหนต้องตอบว่าระยะ Bartulation โอเคจากนั้นค่ะ MBO นะคะมันจะเริ่มทำไมลูก
มันเกิดการแบ่งเซลล์มีการเว้าม้วนเข้าไปนะคะเกิดเป็นการสร้างเนื้อเยื่อ3ชั้นเราเรียก MBO ระยะนี้ว่าระยะ gastrulation ระยะ gastrulation นะคะก็มีการสร้างเนื้อเยื่อ3ชั้นเกิดเนื้อเยื่อ3ชั้นขึ้นมาโอเคนะโอเคมีชั้นไหนบ้างหรอชั้นนอกค่ะเขาเรียกว่าชั้นเอ็กโตเดิมชั้นกลางเรียกว่าชั้นมีโซเดิมและเนื้อเยื่อชั้นในก็เรียกว่าชั้นเอนโดเดิมก็เกิดเป็น3ชั้นแบบนี้นะคะคล้ายๆกับหมูนะคะโอเคจากนั้นค่ะ MBO นะคะเนื้อเยื่อทั้ง3เนี่ยจะเริ่มพัฒนากลายเป็นอวัยวะเฮ้ยเกิดอวัยวะแล้วนะโอเคเราเรียก MBO เข้าสู่ระยะที่4ว่าระยะ Organogenesis คือเกิดอวัยวะนะคะออแกนเนี่ยแล้วแปลว่าอวัยวะแสดงว่า MBO เนี่ยมีทั้งหมด4ระยะท่องพร้อมกันนะ Keyword Maturation Gaturation Organogenesis พูดสิลูก Keyword Maturation Gaturation Organogenesis คือการเกิดอวัยวะโอเคโดยแต่ละอวัยวะมันเป็นอะไรบ้างโอเคเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดคือเรียกว่าชั้น X อะไรลูก X ตัวเดิมก็จะพัฒนาไปเป็นพวกสมองนะคะพัฒนาไปเป็นอวัยวะที่ชื่อว่าสมองพัฒนาไปเป็นไขสันหลังพัฒนาไปเป็นผิวหนังแต่หนังนั้นอยู่นอกสุดเลยลูกเราเรียกว่าหนังกำอะไรคะหนังกำพร้าพัฒนาไปเป็นต่อมใต้สมองได้ด้วยนะคะแล้วก็กลายเป็นเลนตาโอเคนักเรียนต้องจำให้ได้นะมันออกข้อสอบพูดพร้อมกัน X ตัวเดิม X ตัวเดิมกลายเป็นอะไรบ้างพูดสิสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาพร้อมกันลูกสมองไขสันหลังผิวหนังกำพร้าต่อมใต้สมองแล้วก็เลนตาพร้อมกันนะสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาโอเคนะลูกต่อมาชั้นกลางเรียกว่าชั้นมีอะไรคะมีโซเดิมมีโซเดิมกลายเป็นอะไรมีโซเดิมก็จะกลายเป็นกล้ามเนื้อโอเคมีโซเดิมคือชั้นกลางกรออังอังกลางกลางก็จะกลายเป็นกล้ามเนื้อกลางเห็นไหมนี่ภาษาไทยเขียนกลางก็จะกลายเป็นกล้ามเนื้อเป็นกระดูกพัฒนาเป็นหัวใจหัวใจอยู่ตรงกลางดังเพลงที่ว่าอยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางเห็นไหมลูกหัวใจอยู่ตรงไหนลูกตรงกลางกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจพัฒนาเป็นระบบสืบพันธุ์รังไข่เป็นอัณฑะและพัฒนาเป็นไตแล้วก็เป็นแกนโลกชื่อว่าโนโตคอตท่องด้วยนะ X ตัวเดิมกลายเป็นอะไรลูกขอเพลง X ตัวเดิมก่อน X ตัวเดิมกลายเป็นสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาพูดสิลูกสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาเนื้อเยื่อชั้นกลางมีโซเดิมกลายเป็นกลางกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจรังไข่อัณฑะไตเป็นแกนชื่อว่าโนโตคอตโอเคนะและเนื้อเยื่อชั้นในสุดคือชั้นเอนโดเดิมนะคะเอนโดเดิมคือชั้นในนะคะรักแท้รักที่อะไรทำไมลูกตาปอดลอดลมนะคะตาปอดหลอดลมหรือรักกางเกงที่นุ่งนะคะกระเพาะลำไส้นะคะกระเพาะลำไส้ลากที่นามสกุลนะคะลากยี่ห้อตับอ่อนนะคะเป็นตับอ่อนเป็นกระเพาะปัสสาวะเหล่านี้เป็นต้นนะคะโอเคนี่ก็เป็นเนื้อเยื่อทั้ง3ชั้นเนื้อเยื่อก็จะเกิดอวัยวะจากนั้นนักเรียนค่ะอวัยวะเมื่อครบแล้วมีอวัยวะครบแล้วนะคะก็จะกลายเป็นอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยของเขาว่านี่คือลูกอะไรลูกเจี๊ยบหรอไม่ใช่ลูกของกบเขาเรียกว่าลูกอะไรนะลูกออสไงคะนี่ค่ะนี่คือลูกออสลูกออสยังไม่เป็นกบเลยมันเป็นลูกออสก่อนนะลูกออสนะไม่เหมือนกบนะลูกเขามีหาง
เขาหายใจไม่เหมือนกบเขาหายใจโดยเหงือกอุ้ยอยู่ในน้ำอ่ะเนาะโอ้ยมีเหงือกหายใจได้และเขาก็ขับถ่ายอยู่ในน้ำอ่ะเนาะเขาขับถ่ายเป็นแอมโมเนียโอ้เนาะแต่พอเขาพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยกระบวนการเปลี่ยนลูกออสให้กลายเป็นกบตัวเต็มวัยเขาเรียกกระบวนการนี้ว่าเมตามอร์ฟอซิสโดยผ่านการกระตุ้นโดยฮอร์โมนที่ชื่อว่าไทรอกซินโอเคนะคะลูกออสไทรอกซินก็จะเปลี่ยนย่อยหางลูกออสพัฒนากลายเป็นกบตัวเต็มวัยกบไม่เหมือนลูกออสแล้วค่ะไม่มีหางกบอยู่บนบกแล้วค่ะหายใจโดยปอดนะคะแล้วก็มีผิวหนังที่ชุ่มอะไรด้วยชุ่มชื้นและเขาอยู่บนบกค่ะเขาขับถ่ายเหมือนเรานะคะขับถ่ายด้วยยูเรียโอเคนี่ก็เป็นความแตกต่างของกบจากนั้นกบตัวเต็มวัยก็พร้อมที่จะสืบอะไรแล้วลูกสืบพันธุ์ก็วางอะไรลูกวางไข่ในน้ำวนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆโอเคสรุปอีกครั้งหนึ่งกบปล่อยไข่มาในน้ำไข่ด้านบน Animal Pole สีดำข้างล่างสีเหลืองนะคะเป็นส่วนของไข่แดงปล่อยสเปิร์มลงไปในน้ำแล้วเกิดการปฏิสนธินะคะได้1เซลล์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าไซโกตเมื่อไซโกตแบ่งจะกลายเป็นเอมบริโอมีทั้งหมด4ระยะที่1แบ่งเป็นไมโตซิสเยอะไปหมดเลยเรียกว่าระยะคลีเวจได้ลูกในหนามอรูลาจากนั้นเริ่มเกิดโพรงบาสโตซิลเข้าสู่ระยะที่2บาสตูเลชันจากนั้นเนื้อเยื่อในระยะบาสตูเลชันจะม้วนตัวเป็นเนื้อเยื่อกี่ชั้น3ชั้นเอ็กโตเดิมมีโซเดิมแล้วก็เอนโดเดิมจากนั้นเนื้อเยื่อทั้ง3ชั้นจะเข้าพัฒนาไปเป็นระยะออร์แกโนเจเนซิสก็คือการเกิดอวัยวะต่างๆเอ็กโตเดิมกลายเป็นอะไรบ้างเพลงมาหน่อยกลายเป็นสมองไขสันหลังกลายเป็นผิวหนังกลายเป็นต่อมใต้สมองและเป็นเลนตาพร้อมกันนะสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาโอเคนะลูกต่อมามีโซเดิมกลายเป็นอะไรบ้างพร้อมกันกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจรังไข่อัณฑะไตโนโตคอร์ดและสุดท้ายค่ะเอนโดเดิมจะกลายเป็นรักแท้รักที่อะไรตับปอดล่อนลมนะคะหรือรักกางเกงที่นุ่งกระเพาะลำไส้นะคะรักตับอ่อนนะคะแล้วก็กระเพาะปัสสาวะโอเคเหล่านี้เป็นต้นโอเคนะพอจะได้แล้วถ้าพอได้ความรู้ขนาดนี้ละไหนไปทำข้อสอบข้อนี้กันสิเขาบอกว่าจากแผนภาพที่เขาให้ข้อใดอธิบายถูกข้อ1ระยะ A เป็นระยะที่ไซโกตมีการแบ่งแบบไมโอซิสอย่างรวดเร็วอุ้ยแบ่งแบบไหนลูกใช่ไมโอซิสเหรอเขาเรียกแบ่งแบบไมอะไรจ๊ะไมโตซิสผิดต้องแบ่งแบบไมโตซิสจ้ะไม่ใช่ไมโอซิสโอเคนะข้อ2ค่ะระยะ B ระยะ B อยู่นี่เป็นระยะที่เซลล์ของบาสตูล่าเคลื่อนที่และจัดเรียงตัวกันของกลุ่มเซลล์เอมิโอเป็น3ชั้นแน่นอนใช่ข้อขอไข่ถูกค่ะลูกข้อ3ค่ะระยะ C คอควายค่ะระยะ C กลุ่มเซลล์ทั้ง3ชั้นของ MBO จะมีการพัฒนาไปเป็นอวัยวะใช่คำพูดนี้ถูกโดยเอนโดเดิมจะกลายเป็นสมองกับไขสันหลังตายใช่ไหมคะสมองไขสันหลังไม่ได้มาจากเอนโดเดิมมาจากเอ็กโตเดิมเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดโอ้ยผิดแล้วข้อที่4บ้างงงถูกไหมเนี่ยระยะดีด็อกไหนอยู่ไหนระยะดีด็อกนี่ระยะดีด็อกระยะลูกออสนะลูกออสจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจนเป็นตัวเหมือนตัวเต็มวัยใช่เลยกระบวนการนี้เรียกว่าออร์แกโนเจเนซิสหรอไม่ใช่ค่ะลูกเราเรียกกระบวนการนี้ว่าเมตามอร์ฟอซิสคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเขาเมตามอร์ฟอซิสลูกไม่ใช่ออร์แกโนเจเนซิสถ้าออร์แกโนเจเนซิสมันเกิดอวัยวะโอเคเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้โอ้โหยาวมากกว่าจะตอบได้เพราะฉะนั้นมันมีข้อถูกข้อเดียวอย่าเผลอไปกาขอไข่นะคะอันนั้นมันโจทย์นะคะช้อยอยู่ข้างล่างนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นตอบข้อ4ค่ะโอเคนะได้แล้วนะคะโอเคไป
ไฟฟ้าก็คือเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานเป็นอินฟราสตรัคเจอร์เพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจของประเทศเราจะเข้มแข็งได้จะดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติมาได้พลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งนี้วันนี้ผมคิดว่าการไฟฟ้าส่วนภาคเราทำไว้หมดแล้วแต่สิ่งที่ตอนนี้ที่การไฟฟ้าส่วนภาคเราทำมากกว่าคือเราให้คุณภาพชีวิตกับของคนไทยเรามีสโลแกนหรือมีมอตโต้ของเราก็คือสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทยวันนี้ทั้งสองอย่างนี้เราดำเนินการควบคู่กันไปสำคัญก็คือเราจะต้องทำให้การใช้พลังงานไฟฟ้าพวกนี้เป็นไปอย่างต่อเนื่องไฟจะต้องไม่ดับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับจะต้องมีบุคลากรมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องมาคอยดูแลบำรุงรักษาในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีชุดนะครับปฏิบัติงานเรียกว่าชุดฮอตไลน์ซึ่งสามารถที่จะไปทำงานกับระบบไฟฟ้าโดยที่ไม่ดับไฟซึ่งถ้าบอกว่าต้องเป็นบุคลากรซึ่งต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ใช้เครื่องมือเป็นพิเศษผู้บริหารก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนี้ก็เลยมีการก่อตั้งโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตบุคลากรของเราขึ้นมาเองการที่เราสามารถจะผลิตบุคลากรขึ้นมาเองเนี่ยแล้วมันก็จะตอบสนองความต้องการของเราได้แล้วก็เป็นการประหยัดเงินของประเทศด้วยเราไม่ต้องมา import นะครับบุคลากรจากต่างประเทศนะครับเพียงแต่อาจจะต้อง import เครื่องไม้เครื่องมือแต่แล้วเมื่อเรามีบุคลากรแล้วก็เราก็สามารถที่จะผลิตอุปกรณ์มาตอบสนองความต้องการของเราได้ตลอดระยะเวลาประมาณ40 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเราสามารถที่จะผลิตบุคลากรที่จะมาตอบโจทย์ตอบวัตถุประสงค์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้บุคลากรพวกนี้เป็นบุคลากรที่มีคุณค่ายิ่งสามารถที่จะดูแลแล้วก็ซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับทั้งเชิงเป็น preventive maintenance นะครับหรือ corrective นะครับเพื่อที่จะดูแลให้การจ่ายไฟของการไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำงานได้อยู่ตลอดต่อเนื่องตลอดเวลาแล้วก็สิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการที่ผมทำงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็คือผมว่าผมได้มีโอกาสในการนั้นที่จะนำความเจริญนะครับไปยังท้องถิ่นไม่ว่าท้องถิ่นนั้นจะอยู่ในภูมิภาคไหนก็แล้วแต่เราได้เห็นรอยยิ้มที่เราสัมผัสได้เป็นครั้งแรกเพื่อเขาได้มีไฟฟ้าใช้แล้วจากนั้นสิ่งที่เราเห็นต่อก็คือคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นครับเด็กนักเรียนมีไฟฟ้าใช้ในการอ่านหนังสือในตอนกลางคืนหรือไปใช้ในการเรียนที่โรงเรียนสามารถใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ตเพราะงั้นยังไม่พอครับเราเห็นเรื่องของเศรษฐกิจในทุกที่ที่พลังงานไฟฟ้าไปถึงเนี่ยเศรษฐกิจดีขึ้นครับความเป็นอยู่ของประชากรดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมถึงว่านี่คือเราภาคภูมิใจมากว่าเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขสร้างความเจริญให้กับประชาชนและก็ประเทศชาติเพราะฉะนั้นผมมองว่านี่คือโอกาสสำหรับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องการที่จะมีความรู้ทางด้านช่างและต้องการที่จะมีอาชีพที่มั่นคงก็สามารถที่จะเลือกเข้ามาเรียนที่โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับแล้วผมมั่นใจว่าคุณไม่ผิดหวังถ้าคุณจบหรือสำเร็จจากที่นี่นะครับเพราะคุณจะได้ทั้งความรู้ติดตัวไปทำงานแล้วคุณก็จะได้อนาคตที่สดใสอย่างแน่นอนไปดูข้อสอบข้อที่3บ้างข้อสอบข้อที่3ถามว่าข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนการเจริญเติบโตของกบได้ถูกต้องช้าๆกบเริ่มจากปล่อยไข่มาเจออสุจิเอกเจอกับสเปิร์มในน้ำใช่ไหมคะได้เป็นไซโกตจากนั้นไซโกตก็เริ่มแบ่งเป็นอะไรนะจำได้เปล่าเอมบริโอมีกี่ระยะ4ท่องพร้อมกันเลย
cleavage butulation granulation organogenesis ไป cleavage butulation granulation organogenesis เพลงมาลูก cleavage ระยะที่1 cleavage butulation granulation แล้วก็เกิดอวัยวะลูกเรียกว่า organogenesis เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ5ค่ะ cleavage butulation granulation organogenesis ก็ตอบข้อ5โอเคเนาะนะไล่ให้ถูกนะคะโอเคไปข้อที่4ค่ะเขาว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าการเจริญของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมีการแบ่งเซลล์แบบไม่สม่ำเสมอเมื่อเปรียบเทียบขนาดของเซลล์ในระยะการเจริญต่างๆของกบชนิดหนึ่งเซลล์ในข้อใดใหญ่ที่สุดเซลล์ตอนไหนใหญ่ที่สุดอสุจิกับไข่ใครต้องใหญ่ที่สุดลูกไม่มีใครใหญ่กว่าเขาแล้วแหละก็คืออะไรลูกไข่สิอสุจิใหญ่กว่าไข่จะเจาะก็ได้หรอนะคะดังนั้นต้องตอบข้อ1ค่ะเซลล์ไข่ใหญ่ที่สุดนะคะโอเคต่อมาข้อที่5ค่ะในการเจริญของกบนะคะเอมบริโอกบเมื่อสิ้นสุดการเจริญในระยะใดทำให้เอมบริโอที่มีจำนวนเซลล์เพิ่มขึ้นแต่ขนาดของเซลล์ลดลงเซลล์เพิ่มนะแต่เซลล์เล็กคุ้นๆไหมเซลล์เพิ่มขึ้นจาก2เซลล์4เซลล์นะคะมี4เซลล์8เซลล์เซลล์เริ่มเล็กลงไปเรื่อยๆนั่นคือเกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโตซีสดังนั้นเอมบริโอนี้คือระยะคีอะไรจ้าลูกคีเวทนะคะโอเคก็เลยตอบข้อ1นะคะเหมือนรูปในหน้าเลยเรียกมอรูราโอเคไปต่อนะคะข้อที่6บ้างอันนี้เป็น embryo ของเราแล้วเนี่ยนะคะโอเคเขาให้ embryo สัตว์มาเขาก็ถามว่า A ระยะ A ถึง H คืออะไรระยะนี้มันเป็น embryo ละ embryo ที่แบ่งเซลล์แบบไมโตซีส1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8 8เป็นน้อยโอเคนะเราเรียกระยะนี้ว่าระยะ cleavage embryo ระยะที่1จ้ะระยะ cleavage ที่เป็น cleavage แบบนี้เพราะแบ่งเซลล์แบบไมโตซีสจากนั้นเกิดโพรงจ้ะจะเข้าสู่ embryo ระยะที่2เรียกว่า blastulation blastula ก็ได้ต่อมาจะเกิดเนื้อเยื่อ3ชั้นจ้ะเข้าสู่ระยะที่มีเนื้อเยื่อ3ชั้นโอเคเรียกว่าเดี๋ยวก่อนgastrulaและสุดท้ายก็เกิดอวัยวะครบแล้วนะคะก็เอมบริโอระยะที่4เรียกว่า organogenesis โอเคเอมบริโอมีทั้งหมด4ระยะเพลงมาพร้อมกันหน่อยระยะอะไรบ้างนะ1 2 3 cleavage butulation granulation organogenesis ไปข้อสอบถามว่าอะไร1 2 3ข้อใดถูกข้อ1ถูกไหมคะ G คือ butulation butula ไม่จริง butula คือ F ข้อ2ลูก F คือ cleavage ไม่จริง F คือ butulaต่อมาข้อ3ตั้งแต่ A ถึง E ว้าว A B C D E A ถึง E แบ่งเซลล์แบบไมโตซีสถูกต้องเลยจ้าตอบข้ออะไรลูกข้อ3โอเคนะข้อ4ล่ะคะเขาบอกว่าอะไรโครงสร้างของ H นะเป็น embryo ในระยะที่พร้อมฝังในมดลูกจำได้ไหมครูเคยบอกแล้ว embryo ที่ฝังที่มดลูกจะอยู่ในระยะที่เกิดโพรงลูกเขาเรียกว่าระยะ blastula คือ F นะนักเรียนขาคนนะคะมันจะมีการปฏิสนธิกันที่บริเวณปีกมดลูกตรงนี้ตรงท่อนำไข่ส่วนต้นตรงนี้นะคะการปฏิสนธิจะเกิดขึ้นตรงนี้นะคะโอเคจากนั้นนะคะมันจะเริ่มได้ไซโกตจากไซโกตก็จะแบ่งเป็นเอมบริโอเนาะนะระยะเนี้ยจะอยู่บริเวณท่อนำไข่นะคะ
จากนั้นมันจะเริ่มเกิดโพรงนะคะแล้วก็ไปฝังที่มดลูกระยะเวลาตั้งแต่วันปฏิสนธิไปถึงวันที่ฝังนะคะจะใช้เวลา7 day นะคะประมาณ7 วันดังนั้นคุณหมอนะคะก็จะสามารถคำนวณว่านักเรียนเนี่ยจะคลอดลูกวันไหนได้นะคะก็ดูจากว่านักเรียนฝังวันไหนในการตั้งครรภ์ในการทางการแพทย์นะคะไม่ได้นับการปฏิสนธิจะนับวันที่ฝังที่มดลูกคือพูดง่ายๆเลยนะถ้าไม่ฝังก็คือถือว่าไม่ท้องโอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะคะข้อที่5ลูกถ้า A มีโครโมโซม48เซลล์ในโครงสร้าง B จะมีโครโมโซมเท่ากับ24การแบ่งเซลล์แบบไมโตซีสจำได้อยู่แล้วแหละเป็นการแบ่งเซลล์ที่ได้โครโมโซมเท่าเดิมลูกไม่ได้ลดลงเพราะฉะนั้นต้องได้48เหมือนเดิมนะคะเพราะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซีสโอเคไปลูกข้อที่7บ้างเขาบอกว่าอวัยวะใดเจริญมาจากเอ็กโตเดิมมีโซเดิมและเอนโดเดิมตามลำดับดูซิเจริญมาจากอะไรช้าๆนะจำได้หรือเปล่าเอ็กโตเดิมกลายเป็นอะไรบ้าง1 2 3ครูเขียนตรงนี้นะเอ็กโตเดิมกลายเป็นสมองจำได้ไหมคะสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเล่นต้าสมองไขสันหลังผิวหนังกำอะไรนะลูกนะกำพร้าสมองไขสันหลังผิวหนังกลายเป็นต่อมใต้สมองแล้วก็เป็นเลนตาสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาพูดสิลูกสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาเอาไปใหม่สมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนตาโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้เช็คก่อนมีเอ็กตัวเดิมสมองไม่มีไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเลนอะไรลูกเลนตาต่อมาเนื้อเยื่อชั้นกลางเรียกว่ามีโซเดิมกลายเป็นอะไรบ้างนะกล้ามเนื้อกลางเป็นกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจรังไข่อัณฑะตายแล้วเป็นแกนที่ชื่อว่าโนโตคอร์ดเพราะฉะนั้นมีโซเดิมมากาพร้อมกันมีโซเดิมกลายเป็นกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจรังไข่อัณฑะไตโนโตคอร์ดเห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นเรียงผิดหลายข้อแล้วนะตอบได้แล้วแหละและสุดท้ายเนื้อเยื่อชั้นในเรียกว่าเอนโดอะไรคะเอนโดเดิมกลายเป็นอะไรบ้างรักแท้รักที่อะไรตับปอดหลอดลมนะคะตับปอดหลอดลมนะคะหรือรักกางเกงที่นุ่งกระเพาะลำไส้นะคะรักที่ตับอ่อนนะคะลำไส้ตับอ่อนม้ามนะคะโอเคแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสีผิดเลยอันนี้จะต้องเป็นเอนโดเดิมโอเคนะลูกเพราะฉะนั้นข้อไหนเรียงถูกตามลำดับเหลืองเขียวฟ้าตอบข้อ1โอเคข้อที่8ง่ายแล้วช่วยครูหน่อยก๊อปปี้มาเลยหัวใจมาจากชั้นไหนลูกอยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางชั้นกลางเรียกว่าชั้นกลางเรียกว่าชั้นมีโซเดิมคือชั้นกลางโอเคไหมต่อมาข้อใดจับคู่อวัยวะได้ถูกต้องความรู้เดิมเลยมาเลยเข้าห้องสอบแล้วต้องเขียนสีเหล่านี้ให้ได้ข้อที่1สมอง brain มาจากเอ็กตัวเดิมถูกเลยค่ะตอบข้อ1งงเลยนะคะรังไข่โอวารีรังไข่โอวารีแปลว่ารังไข่มาจากใช่แล้วลูกมีโซเดิมโอเคลำไส้มาจากเอนโดเดิมเดอร์มิสคือหนังแท้นะคะหนังแท้มาจากชั้นมีโซเดิมแต่ถ้าอีพีเอ็กโตนะตับอ่อนมาจากเอนโดเดิมนี่ก็ผิดโอเคข้อ10ข้อนี้บ้าง A-Level ปี58เขาถามว่าอะไรจับคู่ถูกต้องมาหน่อยเร็วเอ็กตัวเดิมกลายเป็นอะไรบ้างนะสมองไข
สันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเล่นต้าโอ้ไม่เห็นมีเลยต่อมามีโซเดิมชั้นกลางกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจรังไข่อันทะคือระบบสืบพันธุ์ลูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3ข้อที่4เอนโดเดิมกลายเป็นอะไรบ้างเร็วกลายเป็นไม่ใช่เลนตาเนาะไม่ใช่เยื่อบุโพรงจมูกไปข้อ 11 ค่ะเขาบอกว่าในการศึกษาการเจริญของ Embryo กบนะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ใช้ Embryo ระยะแกสตูล่าดังภาพแล้วก็ย้อมสีนะคะต่างๆของเนื้อเยื่อเอาไว้ให้ดังตารางแล้วก็เกิดอวัยวะต่างๆเขาถามว่าเซลล์ชั้น X ตัวเดิมของ Embryo จะถูกย้อมสีเป็นอะไรบ้างนักเรียนเหมือนเดิมเลยความรู้เดิมนักเรียนก็ใช้ได้ทุกปีเห็นไหมใช้ได้ทุกปีใช้ได้ทุกข้อเลยมาพร้อมกันสิ x ตัวเดิมปากกาแดงมาเลยปากกาไฮไลท์มาเลย x ตัวเดิมกลายเป็นสมองไขสันหลังผิวหนังต่อมใต้สมองเล่นต้าดังนั้นก็เลยต้องย้อมติดสีแดงกับน้ำเงินค่ะจบแล้วเห็นไหมง่ายไหมโอเคเป็น A level ปีล่าสุดปี66เพิ่งออกไปเลยเขาว่ายังไงเราจะตอบได้ไหมเขาบอกว่าภาวะผิดปกติรูปแบบหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดเกิดจากการเจริญของผิวหนังที่ไม่แยกออกจากระบบประสาทในช่วงการเจริญของ embryo ทำให้เกิดการอักเสบและส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาทได้ภาวะดังกล่าวเกิดจากความผิดปกติส่วนใดของ embryo ระบบประสาทสมองไขสันหลังไม่แยกออกจากผิวหนังแปลว่าความผิดปกติอยู่ที่ชั้น X โตเดิมตอบข้อไหนลูกข้อที่3ไม่ได้เกี่ยวกับโนโตคอร์ดไม่ได้เกี่ยวกับมีโซเดิมนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเอนโดเดิมนะเกี่ยวกับ X ตัวเดิมโอเคก็ง่ายๆแบบนี้นะคะไปดูข้อที่13กันบ้างเขาบอกว่าอะไรการจับคู่ข้อใดไม่สัมพันธ์กันช้าๆนะไม่สัมพันธ์กันแปลว่าไม่ถูกนะคะไม่ถูกจับคู่อะไรไม่ถูกอันที่1เด็กๆรู้ใช่ไหมอันทะเราเรียกว่า testis อันทะจะทำ2หน้าที่ในอันทะนะคะมันจะมีกลุ่มเซลล์2ชนิดอันที่1ชื่อว่า Leydig cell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  หลั่งเทสโทสเตอโรนทำไมลูกLeydig cell เห็นไหม Leydig cell Leydig cell หลั่งเทสโทสเตอโรนทำไมลูกเปลี่ยนเด็กผู้ชายให้เป็นผู้ชายที่กล้ามใหญ่ทำไมลูกกำยำขึ้นนี่คือหน้าที่ของเทสโทสเตอโรนนะคะทำให้เกิด secondary characteristic นะอิทธิพลที่ทำให้เลดิกเซลล์หลั่งเทสโทสเตอโรนคือฮอร์โมน LH จากต่อมใต้สมองนะคะในอันทะยังมีหลอดสร้างอสุจิเรียกว่าเซมินิเฟอรัสทูบูหลอดสร้างอสุจินี้จะได้รับคำสั่งจากต่อมใต้สมองโดยฮอร์โมน FSH กระตุ้นให้เกิดการผลิตอสุจิลูกดังนั้นอันทะจึงทำ2หน้าที่เลยสร้างฮอร์โมนเพศชายและสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายก็คืออสุจิข้อ1สัมพันธ์กันถูกต้องนะคะข้อที่3คุณเหลือไปเห็นเลย Leydig cell Leydig cell Leydig cell หลั่งเทสโทสเตอโรนทุกนี่คืออันทะนะคะอยู่ตรงนี้นะมี2อันนะคะมี2ลูกนะอันทะจะถูกหุ้มด้วยถุงหุ้มอันทะเรียกว่าสคอตัมโดยถุงนี้จะทำหน้าที่ปรับอุณหภูมินะให้เหมาะสมนะคะโดยถุงนี้มันจะยืดหดขยายได้นะคะอุณหภูมิที่เหมาะสมของอสุจิจะอยู่ที่ประมาณ33องศาถึง34องศาเย็นๆนะโอ้ยถ้าร้อนๆอสุจิไม่ชอบนะคะและนะคะอสุจิเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะคะในหลอดเนาะก็สร้างขึ้นภายในหลอดจากนั้นจะเข้าไปเก็บลูกในตู้เก็บหรือตู้อบนะเรียกว่าหลอดเก็บอสุจิตรงนี้เรียกว่า epididymis จากนั้นค่ะเมื่อเก็บอสุจิได้ประมาณ3สัปดาห์นะคะก็จะส่งออกไปทางท่อนี้ลูกชื่อว่าท่อward different คือท่อนำอสุจินำไปเจอต่อมที่1ก็คืออสุจิออกจากตู้อบแล้วก็หิวข้าวก็มีต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิเรียกว่า seminal vesicle น้ำเลี้ยงก็มีน้ำตาลฟรุกโตสนะคะสารอาหารต่างๆนะคะและไปเจอต่อมที่2ที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะลูกตรงนี้
มีต่อมเดียวใหญ่ๆเลยนะเรียกว่าต่อมลูกหมากโพสเตตแกนต่อมนี้จะหลั่งสารสีขาวขุ่นนะคะหลั่งสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนะคะให้อสุจินะคะและสุดท้ายนะคะต่อมนี้ชื่อว่าโบโบยูริทัลแกนหรือเรียกว่าต่อมคาวเปอร์นั่นเองนะคะโอเคจากนั้นนะคะน้ำต่างๆรวมทั้งตัวอสุจิก็จะกลายเป็นซีเมนต์หรือน้ำกามก็จะฉีดออกทางองคชาตนะคะนะที่อยู่ภายในข้างในก็จะมีท่อปัสสาวะนะโอเคคราวนี้นะคะเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกมาแล้ว3ข้อข้อที่ไม่ถูกเห็นทีจะเป็นข้ออะไรลูกข้อ2เพราะอะไรลูกต่อมลูกหมากหรือโพสเตตแกนไม่ได้เก็บอสุจิเก็บอสุจิอยู่ที่หลอดเก็บอสุจิบนอัณฑะนะลูกเรียกว่า epididymis เพราะต่อมลูกหมากจะหลั่งสารที่เป็นเบสลูกไม่ได้เก็บอสุจิดังนั้นข้อนี้ผิดเลยนะคะโอเคดังนั้นข้อที่5ถูกต้องนะคะในผู้หญิงนะคะจะมีคอร์ปัสลูเทียมนะคะที่สร้างฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าโปรเจสเตอโรนนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะโอเคไปดูข้อที่14สิในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมการสร้างอสุจิเกิดขึ้นที่ตำแหน่งไหนการสร้างอสุจิก็เกิดในอัณฑะสิจ๊ะเพราะอัณฑะมีเลดิกเซลใช่ไหมเลดิกเซลและมีหลอดสร้างอสุจิโดยหลอดสร้างอสุจิเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรไปแปลกันอันที่1ค่ะ seminal vesicle เรียกว่าต่อมสร้างน้ำเลี้ยงลูกอสุจิไม่ได้สร้างอสุจิสร้างแค่น้ำเลี้ยงแต่หลอดสร้างอสุจิหลอดเรียกว่าทูหลอดที่สร้างอสุจิเรียกว่าเซมินิเฟอรัสทูบูอันนี้แหละลูกเรียกว่าหลอดสร้างอสุจิจะเกิดในนี้ลูกต่อมคาวเปอร์นะคะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโบโบยูริทัลแกนอันนี้ต่อมเดียวกันนะคะจะหลั่งสารหล่อลื่นนะคะผู้ชายก็ต้องหล่อเห็นไหมมีสารหล่อลื่นนะคะและต่อมต่อมาคือโพสเตตแกนนะต่อมนี้เรียกว่าต่อมลูกอะไรลูกหมากนะคะต่อมลูกหมากจะหลั่งสารสีขาวขุ่นนะคะที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2นะคะโอเคอันนี้ก็เป็นภาพอัณฑะนะคะอัณฑะเนี่ยเวลาเราตัดตามขวางก็จะมีหลอดสร้างอสุจิเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเราเรียกหลอดสร้างอสุจิว่าเซมินิเฟอรัสทูบูนะคะโอเคในหลอดนะคะก็จะมีการสร้างอสุจินะคะในหลอดนี้ก็จะมีเซลล์ตั้งต้นเนาะในการสร้างอสุจิเราเรียกว่าสเปิร์มาโตโกเนียมนะคะโอเคนอกจากนี้ก็ยังมีเซลล์พี่เลี้ยงนะคะคอยดูแลอสุจิชื่อว่าเซอร์โตไลเซลล์นะคะจากนั้นนะคะเมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะก็จะมีการแบ่งเซลล์นะคะขยายขนาดเป็น primary spermatocyte แล้วก็แบ่งเป็น secondary นะคะแบบไมโอซิต1ไมโอซิต2ก็ได้สเปิร์มาโตซัวนะคะได้สเปิร์มาติดก่อนแล้วก็กลายเป็นสเปิร์มโอเคเหตุการณ์ทั้งหมดก็เกิดในหลอดสร้างอสุจินะคะเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อสุดท้ายก็ง่ายมากนี่เป็นภาพตัดขวางนะคะของอัณฑะนะคะกลุ่มเซลล์ A กอไก่ขอไข่ขอควายคืออะไรโอเคนี่คือหลอดสร้างอสุจิโอเคหลอดสร้างอสุจินะคะจะมีกลุ่มเซลล์ที่เตรียมพร้อมในการสร้างอสุจิชื่อว่าอะไรนะเตรียมพร้อมในการสร้างสเปิร์มก็เรียกเซลล์ขอควายว่าสเปิร์มาโตโกเนียมโอเคจากนั้นครูพี่วาวเคยบอกแล้วจะมีเซลล์พี่เลี้ยงคอยดูแลอสุจิให้อาหารเขาชื่อว่าเซอร์โตไรเซลล์นะคะเซอร์โตไรเซลล์และจะมีเซลล์ที่อยู่นอกหลอดสร้างอสุจิเป็นกลุ่มเซลล์ที่ค้นพบด้วยคุณเลดิกเราให้เกียรติเขาเรียกว่าเลดิกเซลล์จะได้ไหมเลดิกเซลล์เลดิกเซลล์เลดิกเซลล์หลั่งเทสโทสเตอโรนแต่เลดิกเซลล์ค่ะมันมีอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นกลุ่มเซลล์ที่อยู่ระหว่างหลอดระหว่างก็เรียกว่าอินเตอร์สเตเชียนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าอินเตอร์สเตเชียนเซลล์ออฟเลดิกโอเคอีกข้อหนึ่งนะคะนักเรียนน่าจะตอบได้เขาถามว่าอะไรเกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซีตนะคะนักเรียนค่ะอันนี้เรียกว่าสเปิร์มาโตโกเนียมนะสเปิร์มาโตโกเนียมเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเยอะแยะไปหมดเลยจากนั้นก็จะขยายตัวขึ้นเป็นไพรมารีสเปิร์มาโตไซต์ที่มีโครโมโซม 2n จากนั้นมันก็จะแบ่งแบบไมโอซิสขั้นที่1ลูกก็คือไมโอซิส
1 แล้วก็แบ่งไมโอซิส2แบ่งไมโอซิส1ค่ะลูกจากไพรมารีจะกลายเป็น secondary สเปิร์มาโตไซต์และโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจาก 2N เหลือ N เดียวจากนั้นก็จะแบ่งไมโอซิส2ได้สเปิร์มาติดยังมีอะไรติดอยู่เลยนะแต่ยังไม่ใช่สเปิร์มนะจนกระทั่งมันเกิดการสลัดไซโตพลาซึมทิ้งแล้วก็ค่อยกลายเป็นสเปิร์มโอเคนะคะหรือเรียกว่าสเปิร์มาโตซัวนะวิ่งโลดแล่นเลยเพราะฉะนั้นเขาถามว่าระยะใดเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสมี2ขั้นลูก1กับ2ก็เป็น CD เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ3จ้าโอเคนะก็เหตุการณ์นะคะในอันทะก็ประมาณนี้นะคะโอเคดังนั้นนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนไปเรื่องหัวข้อระบบสืบพันธุ์นะตัวสืบพันธุ์มีทั้งหมด2แบบคือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะลูกแตกต่างนะหลากหลายคล้ายๆเดิมมีความแปรผันทำพันธุกรรมแต่การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศลูกเหมือนเดิมเลยได้ลูกเยอะๆเลยไม่มีความแปรผันทำพันธุกรรมเหมือนเดิมเลยโอเคนะทุกประการเลยนะคะได้ลูกเยอะนะคะอาศัยพ่อหรือแม่อย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าอาศัยเพศต้องใช้เซลล์สืบพันธุ์ทั้งเพศผู้และเพศเมียมันก็เลยก่อให้เกิดการแปรผันทำพันธุกรรมความกลายพันธุ์ได้โอเคนะจากนั้นเราก็มารู้จักไข่กบใช่ไหมกบนะคะมีการปฏิสนธิภายนอกนะคะแล้วก็เกิดการปฏิสนธิได้ไซโกตแล้วไซโกตก็เข้าสู่เอมบริโอที่เหมือนคน4ระยะคีเวตแบ่งเหมือนลูกน้อยหนาบาร์ตูเลชันนะคะเกิดโพรงแกตูเลชันเกิดเนื้อเยื่อ3ชั้นและเนื้อเยื่อจะกลายเป็นอวัยวะนั่นเลยก็ต้องจำให้ได้ว่าอวัยวะอะไรมาจากเนื้อเยื่อชั้นไหนถูกไหมและเราก็มาดูที่ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะผู้ชายมีอันทะ2อันนะที่ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศชายโดยกลุ่มเซลล์ที่อยู่ระหว่างหลอดสร้างอสุจิเรียกว่าเลดิกเซลล์หรืออินเตอร์สเตชันเซลล์แล้วก็มีหลอดขดๆเต็มไปหมดเลยเรียกว่าหลอดสร้างอสุจิทำหน้าที่ผลิตอสุจินะคะจากนั้นพอผลิตเสร็จก็เอาอสุจิไปใส่ตู้อบเก็บเอาไว้ใช่ไหมได้ครบการกำหนดแล้วก็ขนส่งออกทางท่อวาร์ดดิฟเฟอเรนต์นะคะส่งออกไปเจอต่อม3ต่อมต่อมสร้างน้ำเลี้ยงต่อมลูกหมากแล้วก็ต่อมขาวเปิดแล้วจากนั้นก็ฉีดทั้งหมดออกทางท่อปัสสาวะนั่นเองนะคะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ไปทบทวนนะนักเรียนสามารถดูย้อนหลังนะคะได้ที่ www เดิมเลยetvthai.tv นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ทำไมลูกโอ้ยนะคะให้ข้อสอบไปเยอะละนะคะ16ข้อเต็มเลยนะคะยังไงนักเรียนก็ไปดูนะไปย้อนดูแล้วก็ไปฝึกทำนะคะอย่าลืมท่องอย่าลืมร้องเพลงที่ครูให้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับสาระความรู้กันไปแบบแน่นๆจัดเต็มกันเลยนะส่วนใครที่ตามไม่ทันก็ไปติดตามชมย้อนหลังกันได้ที่ www.etvthai.tv นั่นเองนะครับและท่านน้องๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถเข้าไปฝากคำถามกันได้ที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันได้เลยพี่เมาและทีมงานติวเข้มเติมเต็มความรู้พร้อมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทำตามความฝันให้สำเร็จทุกคนนะครับตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่เมาและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสามเหลี่ยมมันกระเถิบจากมุมนี้มาอยู่มุมนี้แล้วมันก็กระเถิบลงมามุมนี้ใช่ไหมมันต้องวนใช่ป่ะมันต้องวนใช่ป่ะนะฮะงั้นตอนจบมันต้องไปอยู่มุมนี้ฮะสามเหลี่ยมต้องอยู่มุมนี้ซึ่งอยู่มุม